สวัสดีครับพี่ทีมงานเล่าเรื่องผีผมชื่อแมนนะครับติดตามฟังช่องเล่าเรื่องผีมานานแล้วและวันนี้ผมเองก็มีประสบการณ์ขนหัวลุกในตอนที่เคยเป็นอาสากู้ภัยมาเล่าให้ฟังจำได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นผมต้องไปเก็บศพคนที่ผูกคอเสียชีวิตซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรหลอนเลยครับเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วผมเพิ่งเรียนจบปวสแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดพอดีว่าน้าทำงานอยู่ในเทศบาลแกจึงพาผมเข้าไปทำงานเป็นพนักงานลูกจ้างเทศบาลซึ่งก็มีงานให้เลือกทำตามวุฒิที่จบมาอยู่หลายตำแหน่งแต่สุดท้ายผมก็เลือกไปทำกู้ภัยเพราะตอนเด็กเคยเห็นพี่ทีมกู้ภัยมาช่วยพ่อของผมตอนที่ขับรถตกคลองจนพ่อปลอดภัยทำให้ผมซาบซึ้งใจในวันนั้นพอมีโอกาสจึงเลือกทำอาสากู้ภัยครับพอผมเข้าไปอยู่ในทีมกู้ภัยได้ยังไม่ถึง1 อาทิตย์ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นวันนั้นเป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้วเคสแรกที่โทรแจ้งเข้ามาเป็นอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนต้นไม้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสและติดอยู่ในรถ3 คนพวกเราก็รีบวิ่งขึ้นรถกู้ภัยแต่ยังไม่ทันจะออกรถไปก็มีคนโทรเข้ามาแจ้งอีกเคสที่2นี้เป็นเคสของคนที่ผูกคอเสียชีวิตในบ้านทีนี้ก็วุ่นวายกันหมดพี่เอกซึ่งเป็นหัวหน้าทีมกู้ภัยจึงแบ่งคนออกเป็น2 ทีมทีมแรกเป็นทีมที่เชี่ยวชาญและมีคนเยอะที่สุดได้ไปช่วยอุบัติเหตุรถยนต์ส่วนทีมที่2มีแค่พี่เขียวกับผม2 คนที่ได้ไปเก็บศพด้วยกันเมื่อทีมแรกใช้รถกู้ภัยไปแล้วผมกับพี่เขียวจึงขับรถกระบะของเขาไปแทนเราเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งก็เป็นหมู่บ้านในเขตเทศบาลและคุ้นเคยเส้นทางกันดีอยู่แล้วไม่นานก็ถึงบ้านหลังดังกล่าวบ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปในสวนลิ้นจี่อีกทีซึ่งห่างไกลจากบ้านหลังอื่นๆพอสมควรลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าศพอยู่ที่โกดังหลังบ้านพี่เขียวกับผมจึงเดินอ้อมข้างบ้านไปที่โกดังและพบชาวบ้านหลายคนยืนออกันอยู่บริเวณนั้นพี่เขียวเดินนำเข้าไปในโกดังก่อนเลยผมก็เดินตามไปด้วยหัวใจที่เต้นแรงรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องในชีวิตของผมไม่เคยเห็นศพคนตายมาก่อนและตอนนั้นนั่นแหละที่กำลังจะได้เห็นเป็นครั้งแรกพอพ้นประตูโกดังเข้าไปก็เห็นศพห้อยอยู่ด้วยเชือกสีเขียวขี้ม้าอยู่ตรงกลางขื่อนั่นเลยดูจากสภาพศพแล้วน่าจะตายมาแล้วหลายวันนั่นเป็นร่างของผู้ชายมีอายุคนหนึ่งที่ตัวเล็กสวมแค่กางเกง3 ส่วนตัวเดียวเนื้อตัวเริ่มเขียวค้ำและบวมอืดขึ้นมาจนเหมือนเป็นคนตัวใหญ่และเริ่มส่งกลิ่นเหม็นออกมาแล้วร่างนั้นหันหลังอยู่จึงไม่เห็นหน้าตาแต่แค่นั้นผมก็ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวแล้วครับรู้สึกว่าใจมันโหวงเหวงยังบอกไม่ถูกแม้แต่กลืนน้ำลายยังยากลำบากเลยจากนั้นพี่เขียวก็พาผมกลับออกมาเตรียมตัวก่อนเขาสวมถุงมือแพทย์สีขาวสวมหน้ากากอนามัยผมก็ทำตามโดยไม่ต้องบอกระหว่างนั้นพี่เขียวก็ถามผมขึ้นมาเอ็งกลัวไหมเนี่ยกลัวดิพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวเราจุดธูปบอกเขาก่อนแล้วค่อยเอาศพลงมาว่าแล้วพี่เขียวก็เตรียมธูป1 ดอกซึ่งนั่นเป็นวิธีเฉพาะตัวของเขาที่จะใช้เวลาที่ต้องเอาศพผูกคอเสียชีวิตลงมาจากนั้นผมก็เตรียมผ้าขาวที่จะใช้ห่อศพและบันไดเมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วเรา2 คนจึงเดินกลับไปที่โกดังอีกครั้งแล้วเราก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นชาวบ้านทำหน้าตาตื่นเหมือนกับตกใจอะไรสักอย่างเดินสวนออกมาไม่มีใครบอกอะไรกับเราสักคนต่างคนก็ต่างเดินสวนออกไปเลยพี่เขียวพึมพำว่าพวกเขาจะรีบไปไหนกันซึ่งผมก็ได้แต่มองตามไปอย่างงงๆจนเราเดินไปถึงที่หน้าโกดังพอไม่มีใครอยู่แล้วบรรยากาศมันเงียบวังเวงมากครับพี่เขียวเดินไปข้างๆโกดังนั่งลงจุดธูปแล้วยกมือไหว้ค้างไว้ครู่หนึ่งจากนั้นจึงปักธูปลงไป
ระหว่างนั้นหูผมก็ได้ยินเหมือนเชือกเสียดสีกันข้างในโกดังแต่ผมไม่ได้พูดอะไรพอพวกเราเดินเข้าไปข้างในก็พบว่าศพมันกำลังห้อยไปห้อยมาเบาๆจนเกิดเสียงเชือกเสียดสีกันฟังดูหน้าขนลุกขนพองทั้งที่ตอนนั้นไม่มีลมพัดมาเลยแม้แต่วูบเดียวผมสังเกตเห็นหน้าพี่เขียวเหวอไปเหมือนกันแล้วแกก็บอกให้ผมตั้งบันไดผมจึงตั้งบันไดที่ข้างๆศพจังหวะนั้นเองร่างของศพก็ค่อยๆหมุนมาช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่เขียวคล้ำไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองที่กำลังเน่าเฟะลูกตาทั้งสองข้างปูดออกมาจนเกือบจะถลนออกจากเบ้าลิ้นจุกปากดูแล้วโคตรสยองสุดๆผมรีบหลบหน้าแล้ววิ่งออกมาจากตรงนั้นทันทีพี่เขียวที่ยืนดูอยู่ก็หัวเราะหึๆแล้วพูดขึ้นมันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเว้ยอีกหน่อยเองก็จะชินผมนิสัยหน้าแบบท้อใจเลยครับงั้นเดี๋ยวพี่จะห่อศพให้เองจะได้ไม่กลัวว่าแล้วแกก็หยิบผ้าขาวปีนบันไดขึ้นไปห่อศพจนเรียบร้อยคราวนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยไม่ต้องมาดูศพเน่าๆให้สยดสยองใจจากนั้นพี่เขียวก็ใช้มีดพับตัดเชือกแล้วให้ผมที่เป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วรอรับศพผมเดินไปยืนอยู่ที่ใต้ศพซึ่งขาของศพก็ห้อยอยู่ประมาณหน้าผมกะว่าถ้าศพตกลงมาก็จะกอดไว้ได้พอดีแต่แล้วพอผ่านไปครู่หนึ่งพี่เขียวก็ยังตัดเชือกไม่ขาดครับเชือกเหนียวเหรอพี่ทำไมตัดไม่ขาดสักทีพี่เขียวปาดเหงื่อแล้วพูดตอบผมแบบนี้คงไม่ใช่แล้วลงก่อนเถอะวะจากนั้นแกก็ลงจากบันไดเราสองคนถอยออกมายืนมองศพพี่เขียวก็บอกให้ผมฟังว่าเขาเคยเจอเคสที่ตัดเชือกไม่ยอมขาดแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนั้นต้องถามชาวบ้านจนได้รู้ว่าผู้ตายยังเป็นห่วงครอบครัวอยู่สุดท้ายต้องให้ครอบครัวมาบอกกับศพว่าไม่ต้องเป็นห่วงถึงจะตัดเชือกลงได้ซึ่งในกรณีที่กำลังเจออยู่นี้พี่เขียวก็คิดว่าผู้ตายน่าจะยังมีห่วงอยู่เหมือนกันผมก็ถามแกว่าจะเอายังไงล่ะทีนี้พี่เขียวจึงบอกให้ผมรออยู่ที่นั่นก่อนแล้วเขาจะออกไปตามชาวบ้านมาดูศพหลังจากที่พี่เขียวเดินออกไปผมก็ออกมานั่งรออยู่ด้านนอกโกดังซึ่งบรรยากาศตอนนั้นมันเย็นมากแล้วแถวนั้นมีผมแค่คนเดียวกับศพที่อยู่ข้างในโกดังแล้วสักพักนี่แหละก็ได้ยินเสียงเชือกมันเสียดสีกันดังขึ้นเหมือนกับว่าศพมันแกว่งอยู่ทั้งที่ไม่มีลมพัดเข้าไปในโกดังผมนี่กลัวจนแทบอยากจะวิ่งหนีไปเลยครับแต่มันจำเป็นต้องอยู่รอตรงนั้นและได้แต่ยืนฟังเสียงเชือกนั่นแหละมันเป็นอะไรที่โคตรหลอนเลยครับจนอยู่ไปอีกหน่อยพี่เขียวก็กลับมาพร้อมกับชาวบ้านคนหนึ่งลุงชาวบ้านคนนั้นที่รู้แล้วว่าตัดเชือกไม่ขาดเพราะศพยังมีห่วงจึงเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเคยบอกว่าอยากเจอลูกซึ่งเขามีลูกสาวคนหนึ่งที่ไปทำงานที่กรุงเทพตั้งหลายปีแล้วแต่เธอไม่เคยกลับมาที่บ้านเลยสักครั้งผมจึงถามลุงแกไปเอ้าลุงอย่างนี้ต้องไปตามลูกสาวเขามาเหรอลุงก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเองจะทำอะไรก็ทำเลยมันไม่ใช่หน้าที่ลุงผมกับพี่เขียวถึงกับยืนอึ้งไปเลยเพราะไม่รู้จะทำยังไงจนสุดท้ายพี่เขียวก็พูดขึ้นมาช่างแม่งเถอะวะเดี๋ยวลองเอาไฟแช็กลนเชือกดูยังไงก็ขาดเมื่อไม่มีใครคัดค้านเราก็เดินเข้าไปในโกดังอีกครั้งแต่ละคนมีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แล้วคราวนี้เราก็ถึงกับตกใจเมื่อเห็นว่าศพมันแกว่งไปแกว่งมาเหมือนกับมีใครมาผลักและชนเข้ากับบันไดจนล้มลงทั้งที่ไม่มีลมพัดและผมสาบานได้เลยว่าไม่มีใครเข้าไปในโกดังสักคนเท่านั้นแหละครับลุงแกก็บอกกับเราเมื่อกี้พวกชาวบ้านก็เห็นแบบนี้นี่แหละศพไอ้นี่มันเฮี้ยนนะเว้ยว่าแล้วแกก็เดินจ้ำอ้าวออกจากโกดังไปทันทีผมกับพี่เขียวก็พากันสาวเท้าออกมาด้วยอย่างไวแล้วเราก็ออกมาเจอรถกู้ภัยที่วิ่งเข้ามาซึ่งก็คือพี่เอกที่มาตามเราเขาถามพวกเราว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมป่านนี้แล้วยังเก็บศพไม่เสร็จ
พวกเราจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่เอกฟังไร้สาระนะไอ้เขียวมีดพับมึงเล็กแค่นั้นจะตัดเชือกขาดได้ยังไงวะพี่เอกบอกอย่างนั้นพร้อมกับไปหยิบมีดทหารในรถมาให้เอานี่ไปตัดยังไงก็ขาดพี่เขียวรับมีดมาและเดินนำทุกคนเข้าไปที่โกดังอีกครั้งคราวนี้เราเห็นศพห้อยอยู่นิ่งๆไม่ไหวติงใดๆพี่เขียวไม่รอช้ายกบันไดขึ้นมาตั้งแล้วยกมือไหว้พร้อมพูดกับศพพวกผมต้องทำงานอย่าว่ากันเลยนะลุงว่าแล้วพี่เขียวก็ปีนบันไดขึ้นไปตัดเชือกแต่แล้วจังหวะนั้นเองสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆศพที่ถูกผ้าขาวห่อไว้ก็ดิ้นพล่านขึ้นมาเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นแหละพี่เขียวก็ร้องขึ้นมาอย่างตกใจก่อนจะหงายหลังตกลงไปที่พื้นพร้อมกับบันไดคนที่ยืนดูอยู่จึงเหลือแค่พี่เอกกับผมที่กำลังตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ส่วนลุงคนนั้นได้วิ่งเตลิดออกไปแล้วจากนั้นศพก็ยังไม่หยุดดิ้นมันกระตุกและแกว่งไปมาอย่างรุนแรงโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพนั้นจนในที่สุดเชือกที่มีรอยตัดบ้างแล้วก็ขาดผึงทำให้ศพตกลงมากระแทกกับพื้นจนฝุ่นตลบแล้วผ้าที่ห่อไว้ก็หลุดออกเผยให้เห็นร่างอันเน่าเฟะของศพที่ตอนนั้นได้มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาอย่างน่าสะอิดสะเอียนพี่เขียวที่ตั้งตัวลุกขึ้นยืนได้ก็รีบวิ่งมารวมตัวกับเราตอนนั้นพวกเราพูดอะไรไม่ออกและแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเอายังไงดีพี่เขียวพูดกับพี่เอกด้วยอาการตัวสั่นไปหมดมึงไม่ห่อผ้าให้มันดีๆไว้ห่าไปห่อใหม่เลยจบคำสั่งพี่เขียวสายหน้าบอกว่าไม่เอาทันทีผมก็รีบออกตัวตามว่าไม่เอาเหมือนกันจนในที่สุดพี่เอกก็บอกอย่างเลี่ยงไม่ได้ว่าให้ช่วยกันไปห่อศพใหม่ด้วยกันทุกคนและก่อนที่จะห่อศพพี่เขียวจึงยกมือไหว้ขอโทษขอโพยซึ่งพี่เอกเห็นแล้วก็ทำหน้าท้อใจเพราะเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจากนั้นเราจึงช่วยกันห่อศพใหม่ซึ่งเวลานั้นในโกดังมันค่อนข้างมืดสลัวแล้วแต่ก็รีบห่อผ้าอย่างรู้หน้าที่บอกได้เลยว่าศพทั้งน่ากลัวทั้งเหม็นเน่าผมเองเกือบจะอ้วกไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ต้องทนทำต่อให้เสร็จจนเมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยพี่เอกก็ใช้ผมวิ่งไปเอาเปลพยาบาลที่รถมาแล้วพอผมวิ่งกลับมาที่รถก็เจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวดีทว่ามีสีหน้าตกอกตกใจอย่างมากพี่เกิดอะไรขึ้นที่นี่คะผมยกเปลออกมาจากรถและตอบเธอไปว่าลุงเจ้าของบ้านเสียชีวิตแล้วกำลังจะไปเอาศพที่โกดังหลังบ้านและผมก็เห็นเธอยืนอึ้งไปแต่ผมไม่สนใจและรีบวิ่งกลับไปที่โกดังทันทีจากนั้นเราก็ช่วยกันยกศพขึ้นเปลแล้วผมกับพี่เอกก็หามศพออกมาจากโกดังพอมาถึงที่รถก็เจอกับผู้หญิงคนเดิมเธอยังยืนทำหน้าตกใจอยู่ที่เดิมแล้วพอเห็นศพก็วิ่งเข้ามาหาเลยพี่เอกถามว่าเป็นอะไรกับผู้ตายเธอตอบมาว่าเป็นลูกสาวเท่านั้นแหละผมกับพี่เขียวถึงกับหันมองหน้ากันโดยไม่มีใครพูดอะไรสักคำจากนั้นเราก็ยกศพขึ้นหลังรถกู้ภัยผมขึ้นไปนั่งเฝ้าซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ขอขึ้นมาด้วยพี่เอกก็คงสงสารเธอจึงไม่ได้ว่าอะไรจากนั้นรถก็วิ่งไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอระหว่างทางเธอก็เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเธอฝันถึงพ่อทุกคืนซึ่งเธอก็มีลางสังหรณ์ไม่ดีบางอย่างจึงขอลางานกลับมาที่บ้านแต่แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์นี้เข้าพอดีซึ่งเธอก็เสียใจมากที่ไม่มาเจอพ่อให้เร็วกว่านี้ผมเองได้แต่นั่งฟังอย่างสลดใจพอเล่าจบแล้วเธอก็พูดขึ้นมาพี่หนูขอดูหน้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมผมคิดว่าคงจะไม่ดีเพราะห่อผ้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็อึดอัดปฏิเสธยังไงไม่ถูกจนสุดท้ายก็สงสารเธอที่จะขอดูให้ได้ผมเลยตัดสินใจเปิดเฉพาะตรงหน้าให้เท่านั้น
เมื่อเปิดผ้าออกเท่านั้นแหละครับผมก็ต้องสะดุ้งตัวโยนเมื่อเห็นว่าศพเหลือกตาค้างอยู่อย่างน่าขนลุกและเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับมันคือประสบการณ์กู้ภัยครั้งแรกของผมสวัสดีครับ